มีคนเคยพูดว่าถ้ารักใครแล้วมันจะทำให้ใจช้ำใหญ่น้อใจทำไมไม่ฟังแล้วยกให้ใครทำใจพังเธอบอกว่าเธอมีคนในใจแล้วมันเป็นใครกันอยากจะรู้ก็แค่สงสัยว่าใครที่ทำเธอใจดำอยากจะรู้จริงๆข้างในว่าเธอมีใครอยู่